reaction การแสดงสดของวง Blackpink นะคะคราวนี้เป็นการแสดงสดหรือที่เขาเรียกว่าไลฟ์เนี่ยแหละแต่ว่าครูหมิงจะเอาตัวอย่างมาจากงาน Coachella ปี 2019 นะคะ Coachella ก็คืองานเหมือน Music Festival ทั่วไปค่ะแต่ว่ามันจัดที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะมันสนุกมากเลยนะงานเนี้ยพูดเหมือนเคยไปแต่ว่าก็ยังไม่เคยไป ไม่เคยได้ไปอเมริกาช่วงที่มันมีอะพูดอย่างนี้ดีกว่ามันต้องซื้อตั๋วมันต้องจองตั๋วด้วยนะอะไรเงี้ยถ้าอยู่เมืองไทยก็ไป Wonderfruit ละกันนะจ๊ะโอเค anyway มันที่เมืองไทยมันก็มีคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Kill This Love Live at Coachella 2019 เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะไฟสีแดงใช้กล้องสดด้วยนะมาอย่างนี้เลยนะคะคือการที่เขาเปิดตัวแบบนี้เขาใช้เสียงกลองก่อนเพื่อเรียกจังหวะเรียกคนดูใช่ไหมแล้วเขาก็พรึบเข้ามาเลยคุณได้ยินหรือว่าสังเกตไหมคะว่าเขาใช้ดนตรีสดนะเขาใช้กลองสดเขาใช้กีตาร์สดเขาใช้เบสสดนะคะนักร้องก็เสียงสดเหมือนกันนะคะคือหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะว่าเครื่องดนตรีพวกนี้ทำไมถึงมาเล่นกับเพลงป๊อปหรือว่าเพลงทันสมัยแบบนี้ได้นะคะจริงๆแล้วมันเล่นได้ค่ะแต่ก่อนตอนเด็กๆก็ไม่เคยเข้าใจเหมือนกันก็คิดแค่ว่าเครื่องดนตรีส่วนใหญ่มันจะเอาไว้เล่นกับเพลงร็อกเพลงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่จนกระทั่งมีเพื่อนเป็นมือกลองใช่ไหมคะที่เมืองไทยแล้วเราก็ได้ไปเห็นงานคอนเสิร์ตเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เรียนรู้มาว่าโอเคการที่เราจะทำคอนเสิร์ตหรือว่ามีศิลปินมาที่ร้องเพลงป๊อปเนี่ยเราก็สามารถเล่นดนตรีให้เขาได้เช่นกันเขาจะเรียกว่าแบ็กอัพนะคะวงแบ็กอัพบางทีเราก็จะอัดเสียงที่เครื่องดนตรีชนิดนั้นเราไม่ได้พกไปด้วยหรือเราไม่มีนะคะเพื่อในการเล่นสดอัดไว้ก่อนแล้วเราก็ไปเล่นสดทับอย่างนี้เนี่ยได้ยินเสียงกลองคือเราชอบคือมั่นใจว่าฟังแล้วคนที่ตีกลองจะต้องเป็นคนผิวสีเพราะว่าบีทมันได้กรูฟมันมีมันเด้งพูดไม่ถูกกันโอเคเจนนี่คนแรกเดี๋ยวนี้เริ่มจำชื่อได้ละเจนนี่นะคะก็ยังเปิดตัวด้วยความหนักแน่นเหมือนเดิมเสียงแน่นเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนจะกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน feeling มันดูแล้วเหมือนแบบเขาอาจจะตื่นเต้นหรือว่ากังวลอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละไม่แน่ใจแล้วก็มีหายใจแบบไม่ค่อยพอนิดนึงอาจจะตื่นเต้นแหละในเวทีใหญ่โอเคลิซ่านะคะก็เปิดมันแน่นเหมือนกันเป็นเด็กไทยที่น่าให้ความชื่นชมนะเพราะว่าไปไกลถึงอินเตอร์เลยวันนี้ขอไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยวเจ็บคอไม่ใช่วันนี้ขอไม่พูดเยอะเรื่องเทคนิคการใช้เสียงเพราะว่าได้ทำ reaction เกี่ยวกับเพลงนี้พร้อมกับเทคนิคการใช้เสียงไปแล้วเนาะอีกอันนึงที่สังเกตได้นะคะคือพวกเขาร้องเพลงไปลองสังเกตดูเขาจะจับหูสะบัดผมจับหูสะบัดผมจับหูนะคะ
มันไม่ใช่ว่าพอเขาเจ็บหูหรือไม่ได้ยินหรืออะไรนะคะ บางทีมันเป็นสัญญาณอะแล้วคือเขาจะมี ear monitor กันคือการแสดงสดอะค่ะนักร้องเนี่ยควรจะมี ear monitor นักดนตรีก็ควรจะมี ear monitor ที่ดี ear monitor คืออะไรก็คือเหมือนให้คิดง่ายๆเหมือนกับว่าพอเราขึ้นไปอยู่บนเวทีใหญ่ใช่ไหมคะบางทีเราไม่สามารถได้ยินเสียงซาวด์องค์ประกอบทั้งหมดได้อะค่ะหรือว่าเราต้องการที่จะได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนมากขึ้นเพื่อที่จะฟังดูว่าเราร้องเพลงเพี้ยนไหมหรือว่าเราเล่นอะไรเพี้ยนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเราไม่มี ear monitor นะถ้าเราสดหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราจะมีเสียงอย่างอื่นมาทำให้เราขาดสมาธิได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงกรี๊ดคนดูเสียงหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นที่เขาจับกันอย่างเงี้ยเต้นไปเต้นมาแล้วก็จับนั่นคือจับ ear monitor ค่ะ Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Rum pa pum pa pum pa pum. Let's kill this love. Rum pa pum pa pum pa pum. Like a sinner and so far with it. I go boo. You said you look crazy, thank you, baby. I'm able to yum me all messed up. His love is my favorite. You plus me sadly every day. ที่ฟังเนี่ยตาดูใช่ไหมตาหูอะได้ยินเสียงกลองเสียงกีตาร์นะเล่นดีนะคะแล้วก็ท่าเต้นคือดูออกเลยว่าวง Blackpink เนี่ยน่าจะซ้อมมาเยอะและแน่นพอสมควรค่ะเพราะว่าท่าเต้นเขาไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่และการที่คุณจะต้องไปเพอร์ฟอร์มบนเวทีใหญ่แบบนี้คุณจะต้องลงแรงลงทุกสิ่งอย่างประมาณ 200% นะคะเพราะว่าเขาจะคิดดูนะเวทีมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมสมมติมันอยู่ตรงกลางมันเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องทำให้คนแบบเป็นหมื่นเป็นแสนคนอะหันมาดูคุณอะอยู่ตรงเนี้ยคุณก็ต้องทำตัวให้มันใหญ่ใช่ปะคุณก็ต้องเต้นให้ท่ามันชัดมากขึ้นเสียงร้องคุณก็ต้องทุ่มเทให้มันหนักแน่นมากขึ้นกว่าการที่คุณอยู่ในห้องอัดนะคะ You 결국엔 거짓말 we lie. So what? So what? แล้วก็ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของท่าเต้นนะคะท่าเต้นหรือว่าการที่เราเป็นนักร้องไปด้วยเต้นไปด้วยอะค่ะสิ่งที่มันยากขึ้นเพิ่มขึ้นอีกก็คือแพทเทิร์นของการยืนนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะคิดว่าจะไปตรงไหนแล้วก็ไปมันไม่ใช่นะคือเวลาที่คุณร้องเพลงสดบนเวทีเนี่ยคุณก็ต้องซ้อมมาเยอะพอสมควรเพราะว่าเราสมมุติเรามี4คนเราก็ต้องมีแฟนคลับที่ชอบเราโดยเฉพาะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะทำให้แฟนคลับของเราอะเสียใจเราก็อยากให้แฟนคลับทุกๆคนอะได้เจอเราได้เห็นเราอย่างชัดเจนนะคะเขาก็เลยต้องมีการสลับแพทเทิร์นว่าเดี๋ยวเราหมุนตรงนี้โชว์ตรงนี้เอาคนนี้ขึ้นข้างหน้าก่อนอย่างเงี้ยนะคะ 만약에 내가 널 지우게 된다면 so sorry. I'm not sorry. 나 어떡해? 나 약한 날 견딜 수 없어. 햇살 눈물을 감춘 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Rum pa pum pa pum pa pum. Let's kill this love. Rum pa pum pa pum pa pum. โอเคแล้วก็ท่านี้แต่ยังไม่จบ We all commit to love that makes you cry. Oh, we're all making love that kills you inside. Yeah, we must kill this love. Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this love. Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love. Gotta kill. Let's kill this love. ทีนี้ไอ้ตอนจบอะค่ะที่เขาไม่ได้ร้องเลยมันคือเสียงของคอรัสนะคะเวลาที่เราจะขึ้นไปแสดงสดบนเวทีอะค่ะบางทีเราก็จะมีการอัดเสียงก่อนที่จะไปร้องสดด้วยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดด้วยแล้วบางทีเสียงเหล่านั้นนะคะก็จะเป็นอยู่ใน backing track อยู่แล้วก็มีนะคะ Kill this love life
ได้จบลงไปแล้วเอา reaction ของตาม request มาทำให้ดูต่อละกันนะคะ ถ้าใครมี request ยังไงก็ request มาได้นะคะ ชอบคลิปที่ครูหมิงทำหรือว่าคิดว่าคลิปที่ครูหมิงเนี่ยมีทำแล้วมันมีประโยชน์หรือว่าได้มอบความสุขให้กับคุณนะคะ ก็รบกวนกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเหมียวให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไป follow IG ด้วยก็ได้ค่ะ สนุกดีนะการได้ทำอะไรแบบนี้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราได้พูดคุยกัน ขอบคุณนะคะ บาย